สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไฟหน้า Honda Wave 110 i กันครับเพิ่นไฟหน้าเนี่ยไฟต่ำขาดมีแต่ไฟสูงอย่างเดียวเราก็เลยจะมาเปลี่ยนนี่เลยครับหลอดไฟประแจปากตายเบอร์8ยังไขควงปากแบนและแฉกเริ่มต้นจากนะเราต้องถอดฝาด้านบนนี้ออกก่อนด้านข้างนะด้านหลังจะมีอีก2ตัวนะครับเลยครับด้านล่างเบอร์8โอ้ขัดออกนะครับหลังจากนั้นจะมีคลิปอยู่2ตัวด้านซ้ายและขวานี่นะเอาคลิปออกนี่คลิปออกมากดลงไปน้ำมุนซ้ายนี่ฮะคุยจะหลุดแล้วกดมาใช้เข้าไปเช็คติดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บไว้ตรงไว้ต่ำประกอบเข้าไปที่เดิมใส่คลิปล็อกเข้าไปนะครับใส่เข้าไปที่เดิมนะฮะแล้วปึ๊บแล้วใส่ฝาครอบกันไว้เด เสร็จแล้วครับค่าแรงเนี่ยที่หลอดไฟ100 บาท